นี่เป็นเมืองในฝรั่งเศสที่เป็นต้นแบบภาพวาดของแวนโกะเอาเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของฝรั่งเศสที่พิเศษมากเพราะว่าแวนโกะเคยอาศัยอยู่ที่นี่แล้วด้วยความที่เมืองมันน่ารักอะภาพวาดดังๆของแวนโกะหลายภาพเนี่ยก็เลยได้แบบมาจากอ่าวเราก็เลยจะไปเดินเล่นอ่าวแล้วก็ไปดูแลนด์สเคปของจริงว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนภาพวาดดังของแวนโกะขนาดไหนวินเซนต์ แวนโกะเป็นจิตรกรชื่อดังชาวดัตช์ผลงานดังๆที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นก็เช่น Starry Night การใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขารวมถึงผลงานดังๆหลายชิ้นก็คือเกิดขึ้นตอนที่เขาอาศัยอยู่ที่เมืองอาวที่นี่นะคะพอเรามาถึงเมืองเนี้ยก็เข้าใจเลยว่าทำไมแวนโกะถึงได้แรงบันดาลใจจากแลนด์สเคปของเมืองไม่ว่าจะสีบรรยากาศของธรรมชาติแม่น้ำที่ตัดผ่านเมืองหรือโรมันโคลอสเซียมที่โผล่ขึ้นมากลางเมืองนี้เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆและวันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน1วันในเมืองของแวนโกะค่ะสิ่งนี้เรียกว่าเนาหูหลุดนะคะแบบเหมือนหูมันไม่เป็นส่วนหนึ่งของหัวมันชอบหนาวกว่าส่วนอื่นอะเริ่มจากที่แรกเป็นสวนในโรงพยาบาลที่แวนโกะมารักษาสภาพจิตใจนะคะที่นี่เราว่าสีน่ารักแบบเสาสีเหลืองแล้วประตูสีฟ้าอะไรเงี้ยเป็นสีคู่ตรงข้ามแบบพาสเทลอะแล้วพอสีเป็นอย่างนี้แล้วมันดูสดใสนี่แหละมุมที่ใช่ในเว็บบอกเราว่าแวนโกะวาดภาพนี้จากห้องพักคนไข้แปลว่าข้างหลังเราน่าจะเคยเป็นห้องพักเราอยากวาดรูปนี้เวอร์ชันของตัวเองบ้างแต่ว่าไม่อยากโดนเปรียบเทียบกับแวนโกะเราจะเปลี่ยนมุมนะเราจะถอยไปวาดมุมอื่นซึ่งจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันหมดทุกมุมนะเพราะว่าสวนมันเป็นสี่เหลี่ยมผลงานของแวนโกะเนี่ยโดดเด่นที่สีสันเนอะซึ่ง Samsung Galaxy C Fold 3 5G ก็แสดงผลภาพออกมาได้สดใสคมชัดขนาดอยู่ในที่แจ้งคือตอนที่เราบอกว่าเราจะมาที่อาร์คแรกคือจริงเหมือนเมืองมันออกเสียงอะไรแบบอาร์คเลยแต่ที่เราออกไม่ได้เราก็เลยเรียกว่าอาร์เพราะเราเห็นคนเขียนรอกันรอลิงเยอะนะเป็นเมืองที่เขาบอกว่าให้มาช่วงซัมเมอร์การแบบบ้านที่เราอยู่อะไรเงี้ยก็ชื่อซัมเมอร์เฮาส์แล้วฤดูเนี้ยคือไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแล้วคนในเมืองก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยร้านอาหารก็ไม่ค่อยเปิดแต่ข้อดีของมันก็คือมันเงียบนั่นแหละถึงอาวจะเป็นเมืองเล็กก็จริงแต่ตอกซอกซอยเยอะผันก็ไม่อยากจะเลี้ยวผิดก็เลยเปิดแมปค่ะแน่นอนว่าเปิดจาก Samsung Galaxy C Fold 3 5G สามารถใช้งานเปิดพับดูแมปได้หลายทิศทางเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเป็นโทรศัพท์พับได้แล้วจะไม่แข็งแรงเพราะว่ามือถือเครื่องนี้เรื่องความแข็งแรงไร้กังวลเลยตอนนี้นอกจากจะหนาวแล้วยังหิวเลยนะคะซึ่งก็จะนำไปสู่จุดหมายถัดไปของเราก็คือคาเฟ่แวนโกะสีเหลืองในภาพปกติจะคนเยอะมากแต่ว่าล่าสุดชาวเมืองบอกว่าปิดชั่วคราวนะคะเพราะว่าอาหารมีปัญหาก็คือนั่งคาเฟ่ข้างๆได้แล้วก็ดูเขาได้ก็จะไม่มีคนมารบกวนนะคะตรงคาเฟ่เนี่ยก็จะมีป้ายแล้วก็มีภาพต่างๆเพราะว่าอันนี้เหมือนกับแบบเป็นไฮไลท์ของเมืองเขาเลยนั่นแหละที่สุดเราก็เจอร้านอาหารที่เปิดแล้วนะคะเป็นร้านที่วอลเปเปอร์ข้างหลังสวยมากเหมือนงานคนเนี้ยเพนเตอร์คนหนึ่งอะที่เป็นคนฝรั่งเศสอะเราจะพิมพ์เสิร์ชแบบโง่มากเลยนะจะเจอไหมอะเสิร์ชซิคนนี้ค่ะองริวโซเหมือนไหมรู้สึกว่างานเหมือนงานองริวโซมากอุ้ยน่ารัก What's her name? Papaya like a fruit ประมาณ2 นาทีจากคาเฟ่เมื่อกี้นะคะเราก็จะมาถึงFoundation Van Gogh นอกจากจะเปิดพับวางทำงานได้อย่างเป็นอิสระแล้วเรายังสามารถดูภาพวาดรูปเปิดแมปอ่านหนังสือจดไอเดียไปด้วยพร้อมๆกันด้วยฟังก์ชัน3หน้าจอตลอด10 ปีที่เป็นศิลปินเนี่ยแวนโกะวาดภาพไว้มากกว่า 2,100 ชิ้นนะคะแต่ว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยขายงานได้แค่ชิ้นเดียวเองสีที่ handmade in the workshop of Provence มีพวกเครื่องเขียนน่ารักเต็มเลยเราเจอสิ่งที่เราควรซื้อที่สุดแล้วคือเป็น travel journal เอาไว้วาดรูปแบบเป็นรูปเอาไว้แบบเนี่ยที่คุณมาที่คุณไปแล้วประทับใจสุด
transportation ที่ใช้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยโคตรเหมาะกับเรา อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสอุ้ยสวยแต่อ่านไม่ออกก็ต้องเวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยเนาะเป็นคนน่าเบื่อข้างใน foundation นี่นะคะรู้สึกว่าต้องกระซิบก็จะมีผลงานจริงของแวนโกะอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยเป็น winter ซึ่งถือเป็น low season ของเขาแต่ว่าถ้ามาช่วงอื่นๆอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะได้ดูหลายชิ้นมากกว่านี้นี่คือจากที่เขาบอกเรารูปภาพจริงเอาแวนโกะนะคะถ่ายภาพร่วมกับภาพแวนโกะก็จะมีงาน contemporary art อื่นๆ อีกกว่า 20 ชิ้นให้ดู ซึ่งผลงานเนี่ยก็จะมีการ rotate เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆงานชื่อพัดลมคุณป้าโอเค what's in this room นี่คือ exhibition ใช่ไหมโอเคไป exhibition what Mais bientôt, à l'intérieur, les gens, le fond, les croîtres, les angles. กลัวแล้วฝั่งนี้คืออะไรอะเมื่อกี้เราหันไปเห็นอันนี้ เราตกใจเกือบตายอินสปายจากภาพพิมพ์ญี่ปุ่น นี่คือเสียง drawing pencil ฉันวาดรูปอยู่ทุกวันฉันจำเสียงดินสอขูดไม่ได้เท่าที่จำได้คือเสียงมันไม่น่ากลัวขนาดนี้นะประตูปิดเองนี่คือแม่น้ำในรูปนะคะสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเสิร์ชดูกันว่าสปอตที่เขาวาดภาพนี้เป๊ะๆคือตรงไหนโอเคมันคือฝั่งนู้นเดินจากตรงนี้ไปประมาณ10 นาทีถ้าเราเดินไปก็น่าจะทันช่วงพระอาทิตย์ตกสวยๆพอดีไปโลเคชั่นสุดท้ายของวันกันสรุปรูที่เราเที่ยวกันวันนี้นะตอนเช้าเราไปที่สวนก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วต่อมาเราก็ไปที่คาเฟ่จากคาเฟ่เราก็ไปฟาวเดชั่นแล้วจากฟาวเดชั่นเราก็มาจบที่แม่น้ำนี้ซึ่งเราว่ามันเป็นรูทการเดิน1 วันที่โอเคมากเลยนะแบบเดินไม่เหนื่อยแล้วเมืองก็น่ารักนอกจากเรื่องแวนโกะแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยแต่ว่าสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายดูเราสูงตั้ง6 เมตรแต่ 6 เมตรฉันคือไททันวิปริตไททันวิปริตไวเลสหลุดซ่อนแบบ